หลวงปู่นครหลวงเลยหลวงปู่นี่ซี่บ่ยังไม่ขึ้นเขาเลยซับบอนอ๋อขึ้นเขามาแล้วพี่ล้อขึ้นเขามาแล้วเดี๋ยวถ่ายนี่แหละโอเคจัดตินทำอะไรเล่นกับแมวลูกเล่นกับแมวไปไหนละแมวจัดตินจัดตินจัดเอ๋จัดตินนั่งได้แล้ว3 วันแล้วใช่ไหมนั่งได้แล้ว3 วันวันที่3แล้วยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อยจัดตินยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยเด้อไอ้ยิ้มหน่อยดูอะไรดูสนใจใครมีอะไรเยอะดูว่าข้างๆนะจัดตินจ๊ะเอ๋หงายแล้วอ้าวหนูล้มเป็นแล้วเนี่ยหนูล้มเป็นนี่ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกดงพญาเย็นครับมาลูกนอนดิชอบจังเลยโอ้กิ้งไปแล้วกิ้งมานี่ไม่ชอบไหมลูกชอบไหมกิ้งไปไกลเลยกิ้งกลับมา